our real representative for the good. What do you guys think about that run? That was a very, very good run. Nice getting coming into the Arizona. Wow, very nice. Just like that. Look at that. Here we go.เอากระมังของท้ายรถด้วยนะนี่เสื้อสีดำนะครับพ่อฮะต่อในวันแรกมีอยู่77คะแนนนะครับครับผมในวันนี้เลือกไปครับเลยเป็นที่ขาโยนมาตรงนี้ครับเล่นตั้งแต่ออกตัวเลยนะครับโอ้โหแกเข้าไม่เข้าDIY ครับโดยใช้ในมอเตอร์ไซค์ไว้ดูไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับคอมล่าวิธีแบบเสีย